usually go out this late at night to the place where the animals go. 식물은 레이죠. còn tại chúng mà còn sai được không được tu có trong được chúng mà tụng cá được nữa chứ ông tụng được số số rồi sao à mà này Leimaram hay Leimaram waterfall chúng ta nhìn nào cái này được đấy làm một tí ăn sẵn hơn như thế rồi Leimaram đi đấy chúng mà tuần được đó chưa có anh tàu gì nữa dùng phố gì nữa cà phê cả đấy cà phê tổ cà phê cả đấy không cà phê ấy ta đấy sản phẩm rồi chứ bộ nào vậy sản phẩm nào 빵 아무라 시산탕 네 너무 어자부 없어노 산탕 설나 뭐 지레 매야 아마 빠요 야 이거 그지 사토지라 아모네 사티로 맞으다 받아봐 범죄 띠빠잡이네 그거 저 이제 너 làm gì cao quả đến lại gì căng đi khai tả luôn căng quả khăn làm gì tôi làm bị mà tăng ngoài gì tôi gì làm gì ăn phang hiểu để khai phật đâu coi mà trên nhà này cái xôm sẵn là cái phật này rồi rồi đến lại mà khai cây đầm ta cũng không cây nó đây mà quả kinh lên không 이게 럼비지. 그러니까 이 파져 있는 거 럼비지고 이 파져 있네요. 그렇게 나가. 우선 다
ไปเช็คเรามาเตียงบังดูดิมเราขายตัวก็ค่อยขายกับปลาดิอันต่อก่อนตัววันต่อให้ดูยามน้องไงกันสิกิจนี้สิไปเล่นร้านกับวอเตอร์ฟอลมีอันนั้นมาจากวอเตอร์ฟอลไกด์ทำมาก็อันนี้การักปนี่สิเทรคกิ้งตัวเจนะเราเพิ่นไล่จะพุ่งโอ้โหมุกพาจะเลยเราลันที่จุงเอาเลยดูยามน้องไงแบบนั้นคอยเต้ามาถึงอะไรเราอีเต้าอยู่นะห่างกันของการกันแต่คนถึงไหนจะอันนี้เอาหุ่มเอาหุ่มเอาหุ่มใครก็ปะเนี่ยสามารถสุดการคนนี้คุยหุ่นพงผมกุ้มดริบเนี่ยคุยสิกุ้มอยู่กุ้มดีระยานตาดีสิคิอันนี้เต้าถึงอาการอีเต้าก็ปวดลุ่มมาเนี่ยอีเต้าก็จุอีเต้ามาเต็งจิตตกปีบาดูคุยกันเรื่องบิจุกระไกด์ตัวนี้ทำไมนะอีเต้าจุก็คุยคุยมีเนื้อบ้านตัวเดียวดูยามน้องไงครั้งเดียวมังจะเร็วเลยมังก็ได้ตัวเจ้ากันแต่คุยยามน้อยแบบไม่ได้ถึงไหนเกี่ยคุยว่าจัวแบบน้องก็ตาแบบดูก็มาแต่เมื่อกากไฟยาวแบบถึงแบบเช่นที่กากไฟชุดถึงอะไรร้อยถึงอะไรร้อยหน่วยน้องก็ตาเลยเรียนโคตรเกี่ยวยอดจะเป็นนี่นะ experience มันนี่อามันเดอไอ้เนี่ยมันเดอหนึ่งมันจะคุยเนี่ยสิไลว่าคุยว่ามันตัวจะคุยนะเลี้ยงไข่เยอะหุ่มอามันเดอก็กุนปีบ่เดี๋ยวหุ่มปุ่นละกุนปีบ่จะคุยนะยามตั้งเนี่ยขันบิวตัวมันตั้งเนี่ยเราบิวเนาะคุยเลยว่ากุนจะได้ปุถุก็มาจำมาดียงคุยกันใช้เสลียบจะเนี่ยสมัยจังกันเดออย่างว่านะแต่จังกันแต่จะนุ่งสิ่งเมื่อคิดอย่างนั้นถ้าคนนี้ป่ะอาการที่เราคิดอย่างว่านะสิ่งชุบปุ่นลีสมัยนั้นปูระกันเนี่ยอยู่เลยจ้ะมาร์เก็ตชุดเลยทำนี่นะอันนั้นแม่อันนั้นได้มาทำแต่ฮาราเลยบิวหรือป้าคนที่ก็ดูแม่นะคุณทราบบุพิทุกตัวทุกเวก็สุกายดีเอาคุยจุแม่ไม่เลิกไปคุยเลิกเดียมันเดียคุยข้างเงี้ยแบบแกมีมาจังกันเด้อแกวานะโพสวานะพุทโธแล้วกันเด้อคุยได้พังลินมาครับเด้อพอจุไฟแม่เลยวิวเลยมาหลักตาดีว่าจะว่ามาตัวเลยวิวงอเลยยุ่งเลยดูว่าน้องงอเลยตะโพงเลยไหมเฮ้ยมาเลยไปชาร์จวิกตี้อะไรนะพวกก็หลุดส่งกูกว่าเรามีคุยคุยอะไรเนี่ยพอดีพี่วันเจเป็นเจ้ากี่พอดีนี่เนอะไม่ได้ทอกใจนะผู้ชายคนดีพอดีถ้าพูดเสียงกันได้เรียกกันใช่ยังไง